คู่มือแยกขยะของชาวกทมแยกขยะยังไงลงทะเบียนยังไงไม่ให้โดนเก็บค่าขยะเพิ่มกับโครงการบ้านนี้ไม่เทร่วมใครกำลังรอคลิปนี้อยู่มาแล้วครับผมพร้อมกับตอบคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับแล้วจะมีรถขยะมาเก็บแยกประเภทตามที่เราแยกไหมคะแล้วถ้าเราแยกไว้แล้วเราบังเอิญไปเจอรถขยะพี่เขาเทรวมกันอีกเงี้ยเราจะต้องทำคลิปนี้พี่ก้องกินกรีนรวบรวมมาให้แบบเข้าใจง่ายๆคลิปเดียวจบแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องก้องกรีนไว้หน่อยนะครับผมหลายคนดูแล้วชอบก็กดติดตามไว้น่ารักมากๆนะครับส่วนหลายคนดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็ฝากรบกวนด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกของกทมที่จะมีระบบการแยกขยะอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นแล้วเย้ในที่สุดซึ่งเขาก็มีการประชาสัมพันธ์โครงการไม่เทรวมนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเท่าที่พี่ก้องเห็นก็ 2-3 ปีแล้วนะฮะและในต้นปีที่ผ่านมานี้นะครับเขาก็มีการประชาสัมพันธ์ว่าจะมีการเพิ่มค่าธรรมเนียมการเก็บขยะนะครับซึ่งจะเริ่มต้นในเดือนตุลาคมปี 68 นี้ซึ่งถ้าบ้านไหนไม่แยกขยะนะครับก็จะมีการเพิ่มค่าธรรมเนียมการเก็บขยะนะครับจากเดิมเดือนละ20 บาทนะครับก็จะเป็น60 บาทต่อเดือนนะครับถ้าคิดเป็นปีนี่ก็720 บาทเลยนะครับเหตุผลที่ทำไมกทมเขาต้องขึ้นค่าเก็บขยะและทำไมต้อง60 บาทพี่ก้องถามเอาไว้แล้วที่ท้ายคลิปนี้นะครับคือคลิปนี้เนี่ยพี่ก้องจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆเป็นบทให้เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็จะมีการระบุเลขนาทีนะครับของแต่ละหัวข้อเอาไว้นะครับไว้ที่แคปชั่นหรือว่าถ้าใครดูทาง YouTube เนี่ยเขาจะมี time stamp นะครับหรือว่าเส้นข้างล่างเนี่ยก็สามารถเลือกช่วงเวลาของหัวข้อที่เราอยากจะข้ามไปดูหรือจะย้อนกลับมาดูซ้ำถ้าไม่เข้าใจก็ได้นะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับบทที่1เราเป็นใครมีคำถามให้ต้องตอบ2ข้อด้วยกันนะครับ1คือในแต่ละวันเรามีขยะที่ส่งไปกับพี่รถขยะกทมเนี่ยเยอะแค่ไหน2คือที่ผ่านมาเราจ่ายค่าเก็บขยะกับใครจ่ายโดยตรงกับพี่ที่มาเก็บขยะจ่ายกับสำนักงานเขตหรือว่าจ่ายกับค่าส่วนกลางตัวแทนหมู่บ้านนิติบุคคลหรือบางคนอาจจะไม่เคยจ่ายเลยที่ต้องตอบ2ข้อนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีวิธีการลงทะเบียนแบบเดียวแบบกลุ่มแบบร้านค้าแบบสถานประกอบการซึ่งอัตราค่าธรรมเนียมก็จะแตกต่างกันไปครับมาดูคำถามแรกนะครับนั่นก็คือเรามีขยะให้กับรถขยะเนี่ยเยอะแค่ไหนในแต่ละวันนะครับก็ต้องอธิบายไปพร้อมกับอัตราค่าธรรมเนียมใหม่เลยนะครับเขาจะแบ่งเป็น3กลุ่มย่อยๆด้วยกันนะครับกลุ่มแรกนะครับที่เขาเรียกว่ากลุ่ม S นะครับไซส์ S ไซส์เล็กสุดนั่นเองนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบ้านเดี่ยวนะครับทาวน์เฮาส์ตึกแถวนะครับผมซึ่งจะมีปริมาณขยะไม่เกิน20 ลิตรต่อวันนะครับ20 ลิตรเยอะแค่ไหนนี่ครับอันนี้คือถัง20 ลิตรก็คือถังสีถังใหญ่นั่นแหละนะครับถ้าขยะแต่ละวันของเราเนี่ยไม่เกินถังนี้นะครับในแต่ละวันนะไม่เกินถังนี้หรือว่าจะประมาณ4กิโลกรัมต่อวันเนี่ยนะครับเราจัดเป็นกลุ่มที่1หรือว่าไซส์ S ซึ่งกลุ่มนี้นะครับจะโดนเก็บค่าขยะ60 บาทต่อเดือนแต่ถ้าคุณคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับผมคุณจะได้ลดค่าธรรมเนียมการเก็บขยะเหลือเพียง20 บาทต่อเดือนจาก720 บาทต่อปีก็เหลือเท่าไหร่อ่ะ20คูณ12 20คูณ12จะเหลือ240 บาทต่อปีซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าแยกยังไงแล้วก็ลงทะเบียนยังไงนะครับอันนี้เอาแค่รู้จักก่อนว่าคุณเป็นกลุ่มไหนนะฮะแล้วถ้าดิฉันแล้วถ้ากระผมอยู่เป็นหมู่บ้านล่ะอยู่เป็นคอนโดล่ะที่จ่ายกับค่าส่วนกลางหมู่บ้านจ่ายกับนิติบุคคลนะครับอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงเราก็จะมีวิธีการลงทะเบียนแบบกลุ่มนะครับซึ่งการลงทะเบียนแบบกลุ่มเนี่ยคุณไม่ต้องไปลงเองลูกบ้านต่างๆไม่ต้องไปลงเองให้นิติบุคคลเขาเป็นตัวแทนนะครับเราแค่รวมพลังส่งเสียงไปบอกว่าเฮ้ยคอนโดของฉันหมู่บ้านของพวกเราอยากจะร่วมกันแยกขยะนะครับแล้วให้ตัวแทนหรือว่านิติบุคคลของชุมชนเราของหมู่บ้านเราของคอนโดเราไปติดต่อกับสำนักงานเขตเองซึ่งเขาก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับว่าหมู่บ้านเราคอนโดเรามีมุมแยกขยะถูกต้องไหมครบตามประเภทไหมแยกได้อย่างน่าเชื่อถือไหมนะครับถ้าผ่านเราก็จะเสียบ้านละ20 บาทต่อเดือนถ้าสมมุติว่าหมู่บ้านเรามี100หลังก็จะเสียหลังละ20 หมู่บ้านนี้ก็จะเสีย20คูณ100ก็คือ 2,000 บาทต่อเดือนนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดิวร่วมมือกันทั้งคอนโดทั้งหมู่บ้านเนาะ
ค่าส่วนกลางเราจะได้ไม่เพิ่มขึ้นไงแต่ถ้าหมู่บ้านชุมชนคอนโดไม่ร่วมกันแยกขยะก็อาจจะถูกปัดไปเป็นคิดอัตราของกลุ่มที่2ได้ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะครับหรือว่ากลุ่ม M และ L เนี่ยนะฮะเขาจะใช้หลักการ pay as you throw หรือว่าบ้านไหนทิ้งขยะเยอะก็จะจ่ายเยอะซึ่งกลุ่มที่2หรือว่ากลุ่ม M เนี่ยนะฮะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็นร้านอาหารร้านสะดวกซื้อหรือแม้แต่คอนโดหมู่บ้านนะครับที่มีขยะต่อวันเนี่ยมากกว่า20ลิตรถึง 1,000 ลิตรใครจะเรียก1คิวหรือใครจะเรียก1ลูกบาศก์เมตรก็แล้วแต่ถนัดนะครับหรือถ้าช่างเป็นน้ำหนักเนี่ยก็ประมาณ4กิโลกรัมถึง200กิโลกรัมต่อวันซึ่งอันเนี้ยเขาจะมีการคิดค่าเก็บขยะ120บาทต่อ20ลิตรถ้าร้านอาหารของคุณเต็มแม็กเลยมีขยะ 1,000 ลิตรต่อวันเนี่ยนะครับก็อาจจะจ่ายสูงสุดถึง 6,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวส่วนกลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มที่สร้างขยะเยอะๆนะครับไซส์ L นะครับก็อย่างเช่นโรงแรมห้างสรรพสินค้าออฟฟิศตึกใหญ่ๆต่างๆนะครับอันนี้คือกลุ่มที่มีขยะมากกว่า 1,000 ลิตรขึ้นไปต่อวันนะครับอันนี้ค่าบริการเขาอยู่ที่ 8,000 บาทต่อ 1,000 ลิตรแต่ถ้ากลุ่มที่2และ3เนี่ยช่วยกันคัดแยกขยะนะครับเอาขยะไปขายเอาเศษอาหารไปหมักปุ๋ยนะครับเหลือแค่ขยะจำนวนน้อยลงนะครับส่งไปกับรถขยะกทมเนี่ยนะครับค่าเก็บขยะก็จะน้อยลงบทที่2ครับลงทะเบียนยังไงซึ่งคลิปนี้นะครับพี่ก็จะเจาะไปที่กลุ่มที่เป็นบ้านทั่วไปก็แล้วกันนะครับผมวิธีการลงทะเบียนแบบเดี่ยวนะครับก็สำหรับบ้านพักบ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์เฮาส์หรือว่าแฟลตนะครับที่ไม่มีนิติบุคคลนะครับเราเป็นคนจ่ายค่าขยะกับเจ้าหน้าที่ของกทมเองนะครับขยะไม่เกิน20ลิตรต่อวันนะครับวิธีที่สะดวกที่สุดเลยก็คือการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ BKK Westpay นะครับใครชอบทางแอปก็โหลดแอปใครชอบทางเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์เดี๋ยวพี่ก้องแปะลิงก์ทั้ง2อย่างไว้ที่แคปชั่นได้เลยนะครับเข้าไปนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BKK Westpay ซึ่งสำหรับสมาชิกใหม่นะครับที่ยังไม่เคยลงทะเบียนในแอปนี้มาก่อนนะครับเราจะต้องสร้างบัญชีใหม่กันก่อนนะครับเมื่อเข้ามาในแอปนะครับก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับกดเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับจากนั้นก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขนะครับแล้วก็เข้าไปเลือกประเภทบัญชีเข้าใช้งานนะครับก็คือเลือกบุคคลธรรมดานั่นเองนะฮะจากนั้นเขาก็จะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าจะเลือกกรอกอีเมลก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของตัวเองซึ่งจะเป็นรหัสที่เราจะต้องใช้ในครั้งต่อๆไปในการล็อกอินเข้ามาในแอปนี้นะครับจากนั้นเขาก็จะให้เราเข้าไปกรอกชื่อนามสกุลกรอกข้อมูลรหัสประจำบ้านอันนี้ก็คือรหัสบ้าน11หลักนะครับซึ่งจะอยู่ด้านบนของทะเบียนบ้านของเรานะครับตามรูปที่ขึ้นนี้เลยนะฮะกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าข้อมูลมันลิงก์ไปเนี่ยมันก็จะบอกที่อยู่ของเราเลยนะครับบ้านเลขที่อะไรอยู่ซอยอะไรอยู่เขตไหนแขวงไหนนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่ลิงก์เราก็เข้าไปกรอกเองนะครับแล้วก็จะเข้าไปสู่การปักหมุดพิกัดบ้านซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เลื่อนหมุดไปตามที่อยู่ที่เรากรอกไว้นะครับคือมันจะขึ้นตามตำแหน่งที่เรากำลังเปิดแอปลงทะเบียนอยู่ตอนนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้พี่ก้องนั่งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีแต่ว่าเราลงทะเบียนให้บ้านที่เขตลาดพร้าวเนี่ยบุตรมันมาปักอยู่ที่นนทบุรีเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำการสมัครตอนที่คุณนั่งอยู่ที่บ้านที่คุณจะลงทะเบียนเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยู่ที่อื่นคุณอาจจะต้องเลื่อนแผนที่เลื่อนหาซอยบ้านคุณเพื่อเอาหมุดไปปักให้ถูกต้องซึ่งอันนี้ถ้าพี่ๆกทมสามารถปรับปรุงอัปเดตฟีเจอร์นี้ได้นะครับให้สามารถเลื่อนหมุดไปยังที่อยู่ที่เรากรอกหรือเซิร์ชได้เลยเนี่ยนะครับก็จะทำให้การลงทะเบียนง่ายขึ้นเยอะเลยอันนี้ฝากไว้นะครับพอสมัครเสร็จปุ๊บก็จะกลับมาที่หน้าหมวดหมู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะมีให้เรากดปุ่มข้างล่างที่เขียนว่าลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์จ่ายค่าขยะ20บาทต่อเดือนก็กดเข้าไปเลยครับรออะไรจากนั้นนะฮะระบบก็จะแจ้งให้เราอัปโหลดภาพหลักฐานการคัดแยกขยะ4ประเภทด้วยกันนะครับนั่นก็คือขยะเศษอาหารขยะรีไซเคิลขยะอันตรายและขยะทั่วไปนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ก้องจะมาอธิบายในบทต่อไปนะครับว่ามันคืออะไรบ้างแยกยังไงบ้างนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าการตรวจสอบนะครับว่าบ้านไหนแยกขยะหรือไม่แยกเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูที่ถังครับแต่เขาดูรูปที่เราถ่ายเพื่ออัปเดตและก็ยืนยันว่าบ้านเราแยกขยะจริงแต่เราไม่ต้องถ่ายทุกวันนะครับเขาบอกว่าจะมีการสุ่มตรวจนะครับอย่างเช่นทุกๆ3เดือนเราค่อยถ่ายอัปเดตทีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยฉันใช้ถังร่วมกับคนอื่นๆในซอยบ้านฉันหรือว่าข้างบ้านฉันจะรู้ได้ไงว่าบ้านฉันแยกและบ้านคนอื่นไม่แยกเขาดูที่รูปที่เราถ่ายยืนยันว่าเราแยกจริง
เขาไม่ได้ดูที่หน้าถังแต่เขาก็มีข้อมูลของเราอยู่แล้วก็จะมีวิธีการตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยคุณแยกขยะเป็นประจำจริงๆอย่างที่คุณถ่ายรูปมาในแอปแค่นี้เองครับเราก็สามารถที่จะลดค่าธรรมเนียมการเก็บขยะได้แล้วซึ่งเขาจะเริ่มในเดือนตุลาคมปี68นี้จ้ะน้องก้องคะแล้วถ้าป้าแล้วถ้าลุงไม่มีสมาร์ทโฟนไม่อยากโหลดแอปเข้าเว็บไซต์ไม่ได้ทำยังไงก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตได้นะครับหรือว่าถ้าเราเจอเจ้าหน้าที่ที่เขามาประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับเขาจะมีการลงพื้นที่นะครับไปตามบ้านตามซอยต่างๆเนี่ยนะครับเป็นรอบๆไปนะครับถ้าเราเจอเนี่ยก็สามารถให้พี่เจ้าหน้าที่เขาลงทะเบียนให้บ้านเราได้เช่นกันนะครับคุณลุงคุณป้าแล้วเขาก็บอกนะครับว่าถ้าใครที่แยกขยะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับมีข้อมูลว่าไปส่งขยะกับแพลตฟอร์มรับขยะรีไซเคิลอย่าง West by Delivery อย่าง Recycle Day นะครับอย่าง Eco Life อย่าง Trash Lucky Recycle X อะไรต่างๆนะครับแพลตฟอร์มเหล่านี้เขาเป็นภาคีนะครับกับกทมอยู่แล้วเขาจะลิงก์ข้อมูลเราเข้าไปใน BKK Westpay โดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ต้องถ่ายรูปยืนยันซ้ำนะครับถ้าเขามีข้อมูลในแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นเครือข่ายของกทมอยู่แล้วง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกส่วนถ้าใครอยู่เป็นหมู่บ้านอยู่เป็นคอนโดนะครับที่จ่ายค่าขยะกับค่าส่วนกลางนะครับมีนิติบุคคลอันเนี้ยก็ต้องลงทะเบียนแบบกลุ่มนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนทุกบ้านทุกห้องเองนะครับแค่บอกให้นิติบุคคลหรือว่าตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยนะครับไปแจ้งกับสำนักงานเขตนะครับเมื่อเขามาตรวจสอบแล้วเราผ่านนะครับเราก็จะได้ลดค่าธรรมเนียมการเก็บขยะครับบทที่3แยกขยะยังไงอันนี้หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับผมเดี๋ยวพี่ก้องมาอธิบายวิธีการแยกขยะแบบง่ายๆให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นขายของก่อนครับอันนี้คือบอร์ดเกมแยกขยะที่พี่ก้องเกรีนกรีนนะครับร่วมกับควอรี่ออกแบบเองเลยนะครับเป็นการแนะนำการแยกขยะนะครับผ่านเกมที่สนุกสนานนะครับเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเอาไปเล่นในออฟฟิศเอาไปเล่นในโรงเรียนเอาไปเล่นในครอบครัวพกขนาดกระทัดรัดเลยนะครับพกไปเล่นวันหยุดก็ได้นะครับผมที่ไหนก็ได้นะครับสามารถเรียนรู้การแยกขยะผ่านความสนุกสนานได้เอาไปจัดกิจกรรมในออฟฟิศจัดกิจกรรมในโรงเรียนจัดกิจกรรมในอีเวนต์ก็ได้เช่นกันนะครับนี่กล่องนี้ทำจากวัสดุรีไซเคิลด้วยนะครับใครอยากได้ก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ก้องแปะไว้ให้ที่ร้านกรีนใจช็อปนะครับบอร์ดเกมแยกขยะ West Wall ทีนี้แยกขยะยังไงไปดูกันคราวนี้มาดูกันว่าต้องแยกขยะยังไงกี่ถุงกี่ถังกี่ประเภทนะครับอันนี้พี่ก้องเอาวิธีมาจากคู่มือของกทมเขาเลยนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะที่เว็บไซต์ greener.bangkok.go.th นะครับผมจะมีปุ่มบ้านนี้ไม่เทรวมนะครับก็กดเข้าไปนะครับก็จะมีวิธีบอกอยู่นะครับรวมถึงรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็คู่มือการแยกขยะนะครับโอเคกทมเขาขอให้เราแยกแค่4ประเภทด้วยกันครับบางคนตกใจแยก4ประเภทเลยเหรอจะบอกว่าไม่ต้องตกใจครับง่ายกว่าที่คิดแล้วก็หลายอย่างเราแยกกันอยู่แล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราแยกขยะนะที่ผ่านมานะครับเริ่มจากอะไรบ้างนะครับ1เลยขยะเศษอาหารครับผมอันนี้สำคัญสุดๆเลยครับผมขยะเศษอาหารแยกยังไงกินเสร็จแล้วนะครับอย่าเอาพวกพลาสติกซองเครื่องปรุงกระดาษทิชชู่อะไรไปรวมนะครับให้เป็นเศษอาหารเพียวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำต้มยำก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆนะครับจากนั้นเนี่ยให้เทแยกน้ำออกก่อนนะครับใครจะมีถังเป็นถังแยกกากแบบนี้นะครับก็หาซื้อได้ตามร้านขายของใช้ในบ้านทั่วไปเลยนะครับหรือว่าประหยัดนี่เอาตะกร้าขนมจีนมาใช้ก็ได้นะหลายบ้านใช้กันนะครับใช้ในซิงค์ล้างจานแบบนี้แยกเอาน้ำออกก่อนขยะเราจะได้ไม่เปียกแล้วก็ไม่หนักนะครับพอเหลือแต่กากจริงๆเนี่ยนะฮะสามารถเอาไปใส่ถุงสีเขียวกทมเขาแนะนำให้ถุงสีเขียวแต่เฮ้ยเราไม่มีถุงสีเขียวทำยังไงใส่ถุงอะไรก็ได้ครับที่เป็นถุงที่เราสามารถมองเห็นด้านในถุงก๊อบแก๊บเนี่ยแหละนะครับสามารถมองเห็นด้านในให้รู้ว่าอันเนี้ยคือถุงเศษอาหารหรือใครใส่ถุงที่มองไม่เห็นข้างในนะครับเป็นถุงดำหรือถุงอะไรที่มองไม่เห็นเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเขียนป้ายแปะไว้ได้นะครับว่าอันนี้คือขยะเศษอาหารพอแยกขยะไว้ใส่ถุงแบบนี้นะครับก็สามารถถ่ายรูปนี้นะฮะแล้วก็เอาไปยืนยันในแอปพลิเคชัน BKK Westpay ตอนที่เราลงทะเบียนนั่นเองจากนั้นนะครับก็เอาถุงขยะเศษอาหารนี้นะฮะไปทิ้งจะแยกถังออกมาต่างหากเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะทิ้งลงในถังเดิมก็ได้นะครับแค่ให้พี่รถขยะเขารู้ว่าอันนี้คือขยะเศษอาหารที่เราแยกออกมาแล้วจริงๆนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยเขาก็จะเอาขยะเศษอาหารเนี่ยนะฮะเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นบางเขตก็ส่งให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงสัตว์นะครับหรือว่าเอาไปหมักปุ๋ยหรือว่าเอาไปผลิตเป็นก๊าซชีวภาพนะครับเนี่ยสร้างประโยชน์ได้มากมายเลยนะครับหรือว่าบ้านไหนนะครับไม่มีขยะเศษอาหารไปกับรถขยะเพ
ราะว่าบ้านดิฉันมีถังหมักเศษอาหารถังหมักปุ๋ยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นถังแบบในรูปนี้หรือว่าจะเป็นแบบถังแบบกรีนโคนที่ฝังไว้ใต้ต้นไม้อันนี้ประหยัดมากแล้วก็ใช้งานง่ายมากหรือว่าจะเป็นแบบถังแบบอัตโนมัตินะครับใช้ไฟฟ้าแบบไหนก็ได้ที่จัดการขยะเศษอาหารได้ก็สามารถถ่ายรูปยืนยันไปได้เช่นกันครับว่าบ้านฉันจัดการขยะเศษอาหารเองจ้ะอันนี้ก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้แล้วเช่นกันเสร็จไปแล้ว1ประเภทง่ายๆเห็นไหมต่อมาครับประเภทที่2ครับนั่นก็คือขยะรีไซเคิลครับขยะรีไซเคิลคืออะไรถ้ามีซาเล้งขับผ่านหน้าบ้านลองถามเขาดูว่าเขารับอะไรบ้างอันนั้นแหละครับคือขยะที่รีไซเคิลได้เพราะว่ามันมีมูลค่าไงยกตัวอย่างเช่นพลาสติกต่างๆนี่ขวดน้ำพลาสติกขวดใสขวดคุณนะครับแก้วพลาสติกนะครับหรือว่าถ้วยอาหารต่างๆกระดาษประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดาษขาวแบบเอกสารแบบนี้นะครับกระดาษสีน้ำตาลกระดาษแข็งที่เป็นกล่องแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับก็ได้อลูมิเนียมนะครับโลหะต่างๆก็ได้นะครับขวดแก้วก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากเอาไปขายเองนะครับไม่อยากยุ่งยากขยะรีไซเคิลทั้งหมดที่พี่ก้องพูดมาขอแค่สะอาดซะหน่อยนะครับเบื้องต้นเทน้ำออกก่อนนะครับล้างพวกคราบอาหารออกซะหน่อยนะครับแล้วใส่รวมไปในถุงที่รวมเป็นประเภทขยะรีไซเคิลไปได้เลยนะครับอันนี้สามารถที่จะใช้ถุงที่มองเห็นด้านในว่าอันนี้รีไซเคิลนะครับหรือเราอาจจะเขียนป้ายแปะไว้เลยนี่ขยะรีไซเคิลจ้ะนะครับแล้วก็ไปวางไว้ข้างๆถังขยะหน้าบ้านเรารับรองครับหายมีคนมาเก็บไปขายแน่นอนนะครับถ้าเราแยกไว้ดีขนาดนี้แล้วง่ายๆแค่นี้เองหรือถ้าใครจะแยกประเภทละเอียดนะครับอย่างเช่นนี้ใครที่ชอบเก็บขวดพลาสติกเอาไว้นะครับผมหรือว่ากระป๋องก็แยกไว้ขวดแก้วเครื่องดื่มต่างๆก็แยกไว้นะครับก็สามารถแยกไว้แล้วสามารถเอาไปขายก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปส่งตามแพลตฟอร์มที่เขารับวัสดุรีไซเคิลต่างๆ Recycle Day West by Delivery Trash Lucky Recycle X ร้านขายของเก่าในชุมชนของเรานะครับสามารถนำไปส่งได้เลยนะครับหรือว่าตามสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครก็สามารถเอาไปดรอปได้เช่นกันนะครับซึ่งพี่ก้องเชื่อว่าขยะแบบนี้ถ้าสะอาดและแห้งพอนะครับเราไม่จำเป็นที่ต้องทิ้งทุกวันไม่เปลืองถุงเลยนะครับสัก 4-5 วันเต็มถุงค่อยเอาออกไปวางทีใครอยู่คอนโดเนี่ยเอาไปให้ป้าแม่บ้านหรือว่าพี่รปภเนี่ยเขาชอบเลยนะครับเอาไปขายต่อได้เสร็จไปแล้วครับ2ประเภทครับประเภทที่3ครับผมอันนี้ก็สำคัญครับนั่นคือขยะอันตรายนั่นเองครับก็อย่างเช่นถ่านไฟฉายนะครับหลอดไฟพวกสารเคมียาฆ่าแมลงน้ำยาล้างห้องน้ำต่างๆนะครับรวมไปถึงกระป๋องอัดแก๊สนะครับยาหมดอายุนะครับพวกนี้รวมไว้นะครับแล้วหาถุงแข็งแรงนะครับมาใส่ไว้หน่อยนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนี่แล้วเราก็มัดให้เรียบร้อยแล้วเราก็เขียนป้ายแปะไว้ว่าขยะอันตรายพวกนี้ก็เช่นกันครับพี่ก้องว่าเป็นเดือนๆนะครับกว่าจะได้ทิ้งสักทีหนึ่งเพราะว่าเราก็เก็บรวบรวมใส่ถุงไว้เนาะจนถุงเต็มนะครับเราก็ค่อยเอาไปทิ้งทีถามว่าทิ้งที่ไหนถ้าเขียนป้ายแบบนี้นะครับก็สามารถให้กับพี่รถขยะกทมได้เช่นกันเขาก็จะนำไปจัดการอย่างถูกต้องนะครับหรือว่าเราสามารถเอาไปส่งที่จุดรับขยะอันตรายในชุมชนของเรานะครับหรือว่าหลายๆห้างสรรพสินค้าตอนนี้เขาก็มีจุดบริการรับขยะอันตรายด้วยนะครับลองถามประชาสัมพันธ์เขาดูนะครับว่าที่นี่มีที่รับถ่านไฟฉายไหมมีที่รับหลอดไฟมีที่รับขยะอันตรายไหมนะครับนี่ก็เป็นการแยกขยะอีกหนึ่งประเภทไปจัดการให้ถูกต้องนะครับสุดท้ายแล้วก็จะเหลือแค่ขยะที่เรียกว่าขยะทั่วไปครับก็เป็นพวกถุงแกงที่เลอะอาหารนะครับหรือว่าภาชนะอะไรที่มันเลอะนะฮะหรือจะเป็นพวกกระดาษทิชชู่หรือขยะในห้องน้ำนะครับเราก็สามารถที่จะทิ้งเป็นขยะทั่วไปใส่ถุงดำแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมครับว่าแค่เราแยกขยะ4ประเภทตามที่เขาบอกเลยนะครับขยะทั่วไปเนี่ยจะเหลือน้อยมากๆครับอันนี้เราก็เอาไปทิ้งที่ถังขยะนะครับให้กับพี่รถขยะได้เลยแต่อย่าลืมว่าในการลงทะเบียนครั้งแรกต้องถ่ายรูปขยะทั้ง4ประเภทที่เราแยกเพื่อยืนยันด้วยครับว่าบ้านเราแยกขยะจริงบทที่4ครับการสุ่มตรวจและวิธีการชำระค่าธรรมเนียมครับอย่างที่หลายคนน่าจะสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าฉันแยกแล้วบ้านคนอื่นไม่แยกแล้วจะรู้ได้ไงว่าใครแยกจริงไม่จริงนะครับผมโดยเฉพาะวิธีการยืนยันการแยกขยะเนี่ยเป็นการถ่ายรูปนะครับไม่ได้มาตรวจหน้าถังด้วยนะครับผมคือกทมเนี่ยเขาชี้แจงไว้นะครับว่าเขาจะมีการสุ่มตรวจในทุกๆ3เดือนนะครับซึ่งก็อาจจะมีการให้ถ่ายรูปนะครับในวิธีการแยกขยะ4ประเภทของเราเนี่ยแหละนะครับถ้าสมมติว่าเราจะมีการแยกขยะตามปกตินะครับก็ถ่ายรูปใส่เข้าไปในแอปพลิเคชันเหมือนเดิมได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติมีการตรวจพบว่าไม่ได้แยกจริงนะครับและมีการตรวจไม่ผ่านถึง2ครั้งติดกันเนี่ยนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ทำให้กลับไปเสียค่าธรรมเนียมปกติคือ
60 บาทต่อเดือนส่วนวิธีการชำระค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับเขาก็เชียร์ไปทางชำระในแอปพลิเคชัน BKK West Pay นั่นแหละนะครับซึ่งก็สามารถเข้าไปเลือกเมนูใบแจ้งหนี้แล้วก็ชำระผ่าน QR Code นะครับหรือว่า Mobile Banking หรือว่าจะไปชำระที่ธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับแต่พี่ก้องเชื่อว่าถ้าใครไม่ถนัดนะครับในการจ่ายค่าธรรมเนียมผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็กทม.น่าจะมีวิธีอื่นนะครับในการเก็บค่าธรรมเนียมด้วยซึ่งนี่จะเป็นหนึ่งในคำถามที่เราจะไปถามคุณพรพรหมวิกฤตเศรษฐ์นะครับผู้บริหารด้านความยั่งยืนของกรุงเทพมหานครและเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยนะครับกับช่วงที่5เอาละครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับผมมาพบกับคุณพรพรหมนะครับสวัสดีครับคุณพรพรหมครับพี่ก้องครับคำถามแรกเลยครับทำไมต้องขึ้นค่าธรรมเนียมการเก็บขยะครับก็จริงๆ2ส่วนนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยกทม.เก็บแค่เฉพาะค่าเก็บขนไปเก็บตามบ้านนะครับแต่ตั้งแต่ปี62นี่มันมีพรบใหม่ออกมาสาธารณสุขที่จะปรับแก้ไขเขาบอกว่าต้องมีการเก็บค่ากำจัดด้วยมันก็เลยมีต้องเก็บขนกำจัดรวมก็คือเป็นค่าขยะคือแปลว่ายังไงมันต้องเพิ่มอยู่แล้วอย่างที่2ก็คือว่าที่ผ่านมาเราเก็บได้น้อยมากปีนึงเราเก็บได้500 ล้านสำหรับค่าขยะแต่มีค่าใช้จ่ายอยู่ 7,000 ล้านนะครับแปลว่าส่วนต่างมันเยอะ 93% ก็แปลว่ามันมีความจำเป็นที่เราต้องเก็บเพิ่มขึ้นจาก500เป็นสัก1,000 1,500อย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้มาช่วยเบาภาระของค่าใช้จ่ายที่มันสูงมากนั่นเองแต่ที่สำคัญที่สุดที่เราตั้งใจก็คือว่าเราจะใช้ตัวเนี่ยแหละเป็นตัวบีบให้คนแยกขยะแบบเป็นระบบครั้งแรกซึ่งถามว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้เพิ่มไอ้ตัวค่าที่เราเก็บได้แต่มันจะทำให้ 7,000 ล้านที่เราจ่ายอยู่ลดลงเพราะพอคนแยกขยะมันน้อยลงขยะเอาไปขายนู่นนี่ทิ้งให้กทม.น้อยจาก 7,000 ล้านมันอาจจะเหลือ 6,500 อาจจะเหลือ 6,000 ล้านก็ได้อันนี้คือสำคัญกว่าที่เราเก็บเพิ่มนะครับแล้วเราก็จะใช้งบประมาณของกทม.น้อยลงไปด้วยก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้ลงทุนในโรงเรียนระบบการศึกษาสาธารณสุขทำไมต้อง60 บาทจากเดิมเดือนละ20ใช่ไหมครับ60 บาทนี่มาจากไหนแล้วบางคนก็บอกน้อยไปนะ60 บาทนี่ใครเขาจะไปทำตามจะบังคับคนให้เปลี่ยนพฤติกรรมได้เหรอก็เราดูเรื่องอินเฟลชันเรื่องระบบดัชนีผู้บริโภคที่มันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ3เท่าอันเนี้ยเรามองว่าเหมาะสมซึ่งแล้วที่คนบอกว่า60 บาทถูกไปไหมอันนี้มันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเพราะบางคนบอกถูกไปบางคนบอกแพงไปมีบางคนบอกแพงไปด้วยมีคนก็บอกแพงไปอยู่แล้วเขาอยากเก็บไว้ที่20 บาทเขาอยากไม่ฟรีมันก็ความคิดเห็นแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปมันไม่มีคำตอบที่ผิดหรือถูกหรอกครับแล้วอันนี้ครับคนก็จะถามเยอะในเรื่องของการลงทะเบียนบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่มีแอปพลิเคชันแบบนี้จะลงทะเบียนได้ยังไงเราจะเจอพี่ๆเจ้าหน้าที่จากกทม.ที่มาหน้าบ้านเรามาช่วยลงทะเบียนเราได้ตอนไหนบ้างฮะก็ก่อนอื่นนะครับมี4ช่องทางในการลงทะเบียนแอปพลิเคชัน1เว็บไซต์ถ้าไม่อยากโหลดแอปก็เว็บไซต์ก็ได้3ก็คือเจ้าหน้าที่แฮนด์เฮลอย่างที่พี่ก้องบอกหรือว่า4ก็คือไปที่สำนักงานเขตพอมาพูดถึงเจ้าหน้าที่แฮนด์เฮลคือคนที่ถือเครื่องไปเก็บตังค์ตามบ้านก็มีอยู่นะครับแต่ก็ต้องขอความเห็นใจว่าเจ้าหน้าที่เราก็มีไม่เยอะแล้วบ้านเขตหนึ่งครัวเรือนโหหลายหมื่นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทุกวันเขามีตารางลงพื้นที่อยู่แล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกมันอาจจะไม่ได้ไปทันใจทุกคนตลอดนะครับก็รอเจ้าหน้าที่แฮนด์เฮลมาก็จ่ายได้เลยแต่จริงๆแล้วเราแนะนำให้ทุกคนถ้าเป็นไปได้ลงทะเบียนผ่านแอปแล้วก็จ่ายได้ยินว่าจะมีการสุ่มตรวจทุกๆ3 เดือนครับก็3-6 เดือนก็จะมีการสุ่มตรวจผ่านทางแอปใช่ไหมครับก็มี2ช่องครับก็คือช่องแรกก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปเนี่ยก็ยืนยันหลักฐานส่งภาพนะครับคนที่ไม่มีเนี่ยก็จะมีการสุ่มตรวจหน้าบ้านแล้วก็เตรียมหลักเกณฑ์ไว้สำหรับเจ้าหน้าที่สมมุติพี่ขับหรือพี่ที่อยู่ท้ายรถเขาเห็นว่าบ้านนี้มีสติ๊กเกอร์หน้าบ้านลงทะเบียนเพราะเขาจะคุ้นกับรูทเขาจะรู้ว่าบ้านไหนลงทะเบียนแล้วก็เราก็ต้องไปอบรมเขาอยู่สมมติบ้านนี้ลงทะเบียนมาแล้วแทนที่จะทิ้งเศษอาหารเนี่ยปนเปื้อนไปหมดเลยก็จะมีขั้นตอนว่าพี่พขร.ที่รถเนี่ยก็ต้องไปแจ้งหัวหน้ากลุ่มงานของเขาดังนั้นกลุ่มงานเนี่ยเหมือนตั้งเรื่องแล้วบ้านนี้ก็เข้าไปสุ่มตรวจอย่างเป็นพิเศษแล้วถ้าผิดจริงๆก็ต้องมีการแจ้งเตือนเหมือนคล้ายๆให้ใบเหลืองไปเป็นจดหมายแล้วถ้าคุณยังไม่แก้ไขภายในที่ช่วงที่เราสุ่มตรวจอีกเราก็จะยึดสิทธิ์ของคุณก็จ่าย60 บาทเดิมแล้วคุณก็จะเหมือนถูกแบนไม่ให้มาลงทะเบียนอีก6 เดือนแต่หลังจาก6 เดือนแล้วคุณก็กลับมาลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งได้แล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่มีแอปพลิเคชันเขาจะจ่ายค่าจัดการขยะแบบเนี้ยยังไงครับก็ถ้าคุณลงทะเบียนแอปพลิเคชันก็คือจ่ายผ่านแอปเลยซึ่งอันเนี้ยมันสะดวกสำหรับคนที่สามารถทำได้นะครับคนที่ไม่สามารถผ่านแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับคือ
เจ้าหน้าที่แฮนด์เฮลมาที่บ้าน อืม ก็จ่ายเลยคือถ้าคุณลงทะเบียนกับเขตไว้อยู่แล้วเจ้าหน้าที่มาที่บ้านเจ้าหน้าที่เขาก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้อยู่ในบัญชีที่จ่าย20 บาท ครับ เขาก็เก็บตังค์คุณแค่20 บาท อืม นะครับหรือว่าคุณจะเอาไปจ่ายที่เขตก็ได้ แต่เข้าใจว่านี่ก็คงไม่ได้สะดวกกับทุกคน ครับ นะครับก็รอเจ้าหน้าที่แฮนด์เฮลมา ครั ก็ บ จ่ายได้เลย แต่จริงๆแล้วเราแนะนำให้ทุกคนถ้าเป็นไปได้ลงทะเบียนผ่านแอปแล้วก็จ่ายตอนนั้นเลยก็เหมือนคุณจ่ายค่าน้ำ ครั ค่า บ ไฟอะไรก็จ่ายผ่านแอปได้ อ่า นะครับ ผม แล้วจริงๆก็ไปจ่ายเราก็ดีลกับแบงก์ร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ ครับ จ่ายผ่านช่องทางนั้นได้เหมือนกัน ถ้าปกติไม่ได้มีถังส่วนตัวประจำบ้าน หรือวางถังไว้ข้างหน้าบ้านใช้ร่วมกับข้างบ้านบ้างใช้ร่วมกับของซอยบ้าง หรือมีคนอื่นมาทิ้งถังของเราอยู่เรื่อยๆแบบเนี้ยฮะต้องซื้อถังเพิ่มไหมให้แสดงความเชื่อมั่นว่าฉันแยกจริง คืออย่างแรกนะครับกทมไม่เคยบังคับให้ใครซื้อถังขยะ อืม ไม่มีนโยบายที่จะซื้อถังขยะเราให้คุณทิ้งกรณีที่เรามาเก็บตามบ้านคุณก็ทิ้งไว้หน้าบ้าน คนเลือกที่จะซื้อถังเขาเลือกที่จะซื้อเอง เพราะว่ามันดูเรียบร้อยหน้าบ้าน ส่วนกรณีที่เข้าใจคนจะถามว่าแล้วพอมันมากองอยู่หน้าบ้านเขาจากหลายๆบ้าน อันนี้ไม่มีทางคือผมถ้าพูดว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าบ้านไหนแยกไม่แยกอันนี้ผมโกหกเพราะมันไม่มีทางที่เจ้าหน้าที่หน้างานจะมาเช็คได้อยู่แล้วก็ต้องเป็นระบบ trust system และก็ไปตรวจเรื่องของการลงหลักฐานในแอปเท่านั้นเองเราไม่ต้องการนะครับที่จะมาเป็นตำรวจมาจับผิดเฮ้ยใครไม่แยกปุ๊บจะมันคือการปรับพฤติกรรมไปด้วยกันเราใช้ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นนะครับเราก็ต้องทำให้อย่างน้อยทุกคนก็ต้องปรับตัวนิดหน่อยไม่ใช่ว่าให้ลงทะเบียนแล้วจบกันไปถ้าสมมติว่าที่บ้านไม่มีขยะอื่นเลยนอกจากขยะทั่วไปจะถ่ายรูปยังไงแล้วระบบจะยอมรับไหมน่าจะหมายถึงตอนลงทะเบียนก็ถ่ายแบบถังที่เขียนรีไซเคิลอะไรมาก็ได้คือให้เห็นว่าคุณเอาจริงเรื่องนี้เหมือนคุณให้ความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวถังเศษอาหารที่มีที่กองแต่แค่ไม่มีเศษอาหารอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีถังหมักอ่ะก็ถ่ายรูปถังหมักมาขวดน้ำให้กับพี่ซาเล้งก็ถ่ายตอนที่เรามัดใส่ถุงให้พี่ซาเล้งอะไรอย่างงี้ใช่ก็เป็นการยืนยันว่าเนี่ยเราแยกขยะแล้วไม่ได้มีเศษอาหารก็คือเราก็จะมาดูเรื่องขยะทั่วไปด้วยว่าถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีรีไซเคิลเลยไม่มีเศษอาหารแต่มาดูขยะทั่วไปโอ้โหปนเปื้อนมีมาม่ามีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ผ่านเขาบอกว่าแล้วจะมีรถขยะมาเก็บแยกประเภทตามที่เราแยกไหมคะต้องมีครับก็คือว่าพอเรารู้พิกัดแล้วเนี่ยเราก็จะได้จัดระบบชัดเจนก็มีการเก็บ2ประเภทก็คือว่ามีรถเฉพาะที่จะวิ่งเก็บเศษอาหารเราเน้นเศษอาหารเก็บเป็นรถเฉพาะถ้ากรณีตรงไหนเขาลงทะเบียนกันมันกระจุกอยู่เป็นเยอะๆอยู่ในที่นึงก็คุ้มที่จะเอารถเฉพาะไปเก็บแต่บางครั้งมันลงทะเบียนมันห่างกันสมมุติรูทนึงมันมีแค่ 7-8 บ้านก็ใช้รถเดิมรถประจำที่วิ่งอยู่แล้วรถอัดแต่เขาจะมีถังแยกเขาก็จะรู้ว่าบ้านไหนแยกมาเขาก็จะเอาไอ้ถุงเศษอาหารใส่ในถังแยกเอาไปก็ใช้2ระบบนี้แล้วถ้าเราแยกไว้แล้วเราบังเอิญไปเจอรถขยะพี่เขาเทรวมกันอีกเงี้ยเราจะต้องทำยังไงครับแจ้งใน Traffic ฟองดูก็นี่ก็ให้นโยบายกับทาง50 ผอ.เขตแล้วว่าถ้าเจออันนี้คุณก็ต้องรับผิดชอบนะท่านผู้ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากคือท่านให้โจทย์แล้วพูดในประชุมทุกครั้งบอกว่าถ้าเขายังไม่แยกมาเพราะเขาไม่ได้ลงทะเบียนอะไรก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเขาแยกมาแล้วเห็นว่าเรากลับไปรวมอันเนี้ยเสียความรู้สึกเรื่องใหญ่เสียความเชื่อใจเชื่อมั่นด้วยนะครับการเริ่มระบบแยกขยะครั้งนี้เนี่ยเราใช้งบประมาณของกทมเยอะไหมครับในการเซตระบบนี้ขึ้นมาผมว่าน้อยมากนะครับเพราะอันนี้มันเป็นการที่เราใช้กฎหมายอย่างแรกคือใช้ข้อบัญญัติเนี่ยเป็นตัวดันเป็นการที่เราให้นโยบายคุมไปกับ50 เขตเลยในการเดินรณรงค์พื้นที่ก็ไม่ได้มีงบประมาณเพิ่มไม่ต้องมาจัดอบรมอะไรมากมายก็คือเป็นการงานที่เขาทำอยู่แล้วนะครับเป็นการที่อาจจะมีรถที่ต้องเกลี่ยมาเก็บเรื่องเศษอาหารแต่ก็ไม่ได้เป็นรถที่เราซื้อใหม่มันเป็นรถเป็นการปรับระบบเดิมทรัพยากรที่ถุงเนี่ยอาจจะมีการแจกเฉพาะ 2-3 เดือนแรกเพื่อที่จะกระตุ้นในการปรับพฤติกรรมอันนี้ก็อาจจะมีนิดหน่อยที่เกี่ยวข้องนะครับก็อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่าโหเป็นอะไรที่ใช้งบประมาณใหญ่โตไม่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือใช้กลไกด้านเศรษฐศาสตร์เข้ามากระตุ้นในการทำให้คนแยกขยะคาดหวังขนาดไหนกับเฟสแรกที่มาถึงนี้อย่างแรกนะครับผมอยากให้คนกรุงเทพทุกคนนะคือหรือคนส่วนใหญ่ยังไม่จำเป็นต้องมองว่าโหโครงการนี้มันประสบความสำเร็จมันเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเมืองนะครับแต่อยากให้เขามีภาพว่าโอเคเราเอาจริงกับเรื่องขยะครั้งแรกแล้วให้เขามองว่ามีระบบ
ครับ บางครั้งระบบเนี่ยคนอาจจะมองว่ามันดีไม่ดีอะไรแต่อย่างน้อยให้เขารู้ว่ามันมีระบบแล้วผมเชื่อว่าตอนนี้คนเริ่มเห็นแล้วอ๋อเฮ้ยโอเคท่านผู้ว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้จริงมีระบบเดี๋ยวระบบมันจะดีขึ้นอะไรที่มันยังไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องปรับทำให้มันดีคือมันไม่ใช่อยู่ดีทำปึ้งแล้วมันจะประสบความสำเร็จ 100% แต่อย่างน้อยเราปักหมุดแล้วว่าเรื่องนี้เราเอาจริงเราให้ความสำคัญเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็รอดูวันคิกออฟตุลาคมนี้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับและนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่พี่ก้องกรีนรวบรวมแล้วก็ไปถามมานะครับเกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียนและการแยกขยะของชาวกทมนะครับกับโครงการบ้านนี้ไม่เทรวมนะครับผมก็จริงๆเห็นหลายคอมเมนต์นะครับตั้งแต่เขารณรงค์กันมานะครับตั้งแต่ต้นปีหรือว่าปีก่อนๆเลยนะครับหลายคนกังวลหลายคนงงหลายคนมาบอกว่าเฮ้ยหลายเดือนที่แล้วเข้าไปในแอปเนี่ยนะฮะยังงงอยู่เลยระบบยังไม่ลงตัวอยู่เลยนะครับคืออันเนี้ยก็มองให้เป็นแง่ดีนะครับว่าแสดงว่าพี่น้องชาวกทมเนี่ยมีความตื่นตัวกับโครงการนี้เป็นอย่างมากนะครับผมก็กทมก็ควรจะต้องใช้โอกาสนี้นะครับในการสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ว่าถ้าพลาดโอกาสนี้ไปเนี่ยคงจะเรียกความเชื่อมั่นความตื่นตัวกลับมาเป็นแบบนี้อีกครั้งนึงเนี่ยน่าจะยากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยจริงๆนะครับคือพี่ก้องเชื่อว่ามันไม่ง่ายจริงๆนะฮะเมืองกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีความซับซ้อนนะครับมีความหลากหลายของพื้นที่จะเป็นอาคารจะเป็นสถานประกอบการจะเป็นชุมชนอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้มันเพอร์เฟกต์ตั้งแต่แรกเนี่ยคงเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้มันเพอร์เฟกต์ก่อนค่อยเริ่มนะครับเราค่อยๆเริ่มไปปรับไปก็ได้นะครับโดยดูจากโครงการนี้เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรใหญ่โตเลยนะครับแค่ทำให้มันง่ายและทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับพี่ก้องเชื่อว่ามีหลายคนที่พร้อมที่จะร่วมมือกับกทมในการแยกขยะนะครับบางคนเห็นแค่นี้รู้สึกว่าง่ายมากจิ๊บจ้อยมากบางคนแยกขยะละเอียดกว่านี้เยอะมากๆนะครับพอเขามาเห็นแบบนี้เริ่มมีระบบแบบนี้เขายินดีเข้าร่วมอย่างแน่นอนนะครับแต่สำหรับมือใหม่นะครับลองดูก่อนนะครับพี่ก้องเชื่อว่าไม่ยากเกินไปที่เราจะทำได้นะครับแล้วก็อีกทีนึงครับเน้นย้ำว่าฝากกำลังใจให้กับพี่ๆกทมทุกคนนะครับฝ่ายสื่อสารฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายรักษาความสะอาดฝ่ายเก็บขยะต่างๆนะครับที่อาจจะต้องทำงานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะต้องคอยตอบคำถามพี่น้องประชาชนมากมายนะครับแต่เชื่อว่าเดี๋ยวพอทุกคนชินแล้วลงตัวแล้วระบบมันจะค่อยๆพัฒนานะครับเรามีอะไรเราก็คุยกันคอมเมนต์กันปรับปรุงกันสร้างระบบการแยกขยะให้มันเป็นจริงและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับใครมีอะไรสงสัยก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปถามตรงกันได้เลยนะครับที่เพจของสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้อยากจะแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้คนรู้จักก็ยินดีเลยนะครับฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับและก็อย่าลืมฝากกดหัวใจกดติดตามช่องก้องกรีนมาด้วยนะครับเราจะเอาความรู้ไลฟ์สไตล์ที่รักโลกแบบเข้าใจง่ายและก็ทำตามได้จริงรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับกรีนสิ่งแวดล้อมนะครับที่ดูแล้วดีต่อใจฟูนะครับเอามาฝากเป็นประจำอย่างแน่นอนยังไงก็ฝากกดติดตามช่องก้องกรีนกันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมแยกขยะนะครับแล้วมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย